สรุปใจความคร่าวๆก็คือเหตุการณ์เริ่มที่อาจารย์ประวินเป็นคนเปิดกับประเด็นที่คุณแพรรี่เอาตัวเลขรายได้ในเฟซบุ๊กมาโชว์ว่าเนี่ยกูด่าอีฮุนเซนไปขนาดนี้เนี่ยมึงดูเงินอ๋ที่อกูได้มา500,000 กว่าแล้วก็พูดไปถึงประเด็นก่อนหน้านี้ว่าอินฟลูของเมืองไทยอะประมาณว่าไม่ผมไม่ได้โค้ดคำพูดนะแต่สรุปรวมๆก็คือแบบว่านี่คือปัญหาของอินฟลูไทยที่หากินกับเทรนด์รักชาติหรือว่าความเกลียดชังการเหยียดเอาสงครามเนี่ยมาสร้างคอนเทนต์ แล้วก็ได้เงินแล้วก็เอามาอวดด้วย ซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่ดีในองค์รวม กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณแพรรี่ก่อนหน้านี้เคยมีแนวคิดหรือแนวมุมมองในการแสดงออกที่เอนจอยไปกับการถล่มคนเขมรซึ่งในภายหลังเนี่ยผมก็ต้องพูดแก้ทางคุณแพรรี่ว่าคุณแพรรี่เขาก็ดูเหมือนจะรู้ตัวทัน อาจจะมีคนทักไปเยอะหรือเปล่า หรือดูช่องบิ๊กบวกอันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยก็คือออกมาพูดยืนยันว่าดิฉันพยายามจะเบี่ยงเบนการโจมตีไปที่ทางฮุนเซนกับพรรคพวกแล้วนะฉันเข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของคนตัวเล็กตัวน้อยแล้วทำไมยังมาตีกูอีกอะไรประมาณนี้ก็คือแพรรี่ก็ไม่พอใจที่อาจารย์ประวินมาโจมตีก็เลยมีการโจมตีกลับ แต่ว่าการโจมตีกลับเนี่ยมันไม่ได้เป็นการถกเถียงเป็นการดีเบตแล้วมันเป็นเหมือนพี่จะเทยด่ากันก็คือว่าสิ่งที่คุณแพรรี่โต้กลับไปเนี่ยมันไม่ได้โต้อยู่บนข้อที่อาจารย์ประวินพูดไปว่าปัญหาที่เขาเห็นคือการที่มันมีอินฟลูจำนวนมากรวมถึงคุณแพรรี่ด้วยที่เอากระแสรักชาติกระแสเกลียดเหยียดชาติเนี่ยมาหากินแล้วก็มาภูมิใจกันแบบนี้แล้วในฐานะของการที่มึงเป็นอดีตพระประเรียนเก้าด้วย มันยิ่งไม่เหมาะสมใหญ่เพราะว่าตัวเองก็เคยตอนที่ยังเป็นพระมหาภัยวันเนี่ยก็เคยพูดเรื่องการควบคุมอารมณ์การให้เมตตาอะไรเงี้ยแล้วพอมึงถอดจีวรแล้วมึงใส่วิกแทนก็คือมึงก็กลับมาเป็นฆราวาสเลยแล้วอ้าวก็คือยังไงพอมึงเป็นพระแล้วมึงต้องเข้าใจแต่ว่าพอมึงถอดมันเหมือนกับการถือศีลไหมคือตอนมึงเป็นพระมึงถือศีล227ข้อพอมึงเป็นคนธรรมดามึงก็ถือแค่5ข้อพอก็ถือว่าเมกเซนส์แล้วก็คืออย่างอื่นมึงก็ไม่ต้องทำแล้วสิ่งที่รู้อยู่ในหัวก็ไม่ต้องเอามาใช้แล้วหรือก็เป็นคำถามอาจารย์ประวินย้อนกลับไปซึ่งค่อนข้างแรงและตรงประเด็นแต่ว่าการโต้ตอบของคุณแพรรี่ก็คือมึงก็เหมือนกันนะอีกระเทยไอ้สัตว์ มึงก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มึงมีหน้ามาด่ากูมึงวิชาชีพอาจารย์มึงมึงมาทำแบบนี้เหมาะสมไหมอันนี้ก็คือการตอบโต้ของทางคุณแพรรี่ก็หลายคนทางหลายสำนักข่าวก็จะขึ้นโพสต์ประมาณว่ามวยถูกคู่พี่บวงเรียกว่าตัวแม่กับตัวแม่ซัดกันพี่บวงมีประเด็นมีความคิดเห็นยังไงจากที่ผมสรุปมาคอมเมนต์ของผมคือผมว่าคุณแพรรี่อาจจะต้องนำคำสอนของพระมหาภัยวันมาปรับใช้ บ้าง น่าจะดีขึ้นเขาเป็นคฤหัสถ์แล้วทำไมเขาก็ทำแบบคฤหัสถ์ดิไม่ได้เหรอก็คฤหัสถ์จะเอาคำสอนของพระมาปรับใช้มันไม่ได้เหรอมันก็ได้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเขาปรับแล้วแต่ว่าก็ทำไม่ได้ก็พยายามฟังอยู่แต่ทำไม่ได้มีปัญหาไหมฝึกฝึก พระมหาภัยวันเขาบอกว่าอะไรลองอยู่ห่างจากต้นตอดูถ้าโมโหคนในอินเทอร์เน็ตวางมือถือลงลองวางมือถือลงแล้วก็ยุบหนอพองหนอสติ นั่งสมาธิคุณแพรรี่อาจจะต้องลองต้องฟังตัวเองไม่ใช่แล้วเฮ้ยพี่บิ๊กไปพูดแบบนี้กับต่างประเทศนี่โดนด่าแล้วนะนั่นมันคนละคนกันแล้วคุณแพรรี่กับพระมหาภัยวันน่ะไอสายกระเจียวอันเดิมกูบอกให้คนละคนแล้วที่พี่บิ๊กพูดแบบนี้มันโอ้โหดูถูกเหยียดหยามประเด็นนี้นะผมพูดเลยว่าผมไม่เข้าข้างเราพยายามมองเอาแบบเฉพาะเนื้อไม่คุยถึงตัวบุคคลว่าเราชอบหรือไม่ชอบคนไหนเพราะผมก็มีมุมที่ผมมองว่าอาจารย์ประวินอาจจะเล่นมากเกินไปพูดถึงเรื่องอื่นนะพูดถึงตัวตนหรือทางคุณแพรรี่ผมคิดว่าก็มีประเด็นหลายอย่างเรามีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับทั้งสองคนแต่เอาเฉพาะก้อนนี้เลยมันค่อนข้างชัดเจนกับสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อไปตั้งแต่ตอนเราคุยกันเรื่องเขมรพี่บวงกับคนจำนวนมากที่เกาะกระแสนี่หากินแล้วไม่เห็นถึงผลกระทบที่มึงเล่นประเด็นนี้กับคนที่มันไม่มีวุฒิภาวะในการเสพข่าวแล้วมึงยังมีหน้ามาโชว์มาอวดตรงนี้ผมว่าอาจารย์ประวินตีโดนถูกจุดแล้วผมว่าแพรรี่ไม่ตอบบนประเด็นแต่ใช้สเต็ปตรรกะวิบัติเหมือนที่เราคุยกัน2ข้อชัดเจนอันหนึ่งคือ straw man ก็คือมึงตั้งใจเอาเรื่องที่เขาคุยที่เขาโจมตีมาเนี่ยมาเบี่ยงประเด็น
แล้วมึงก็ อืม ทูโคเคก็คือมึงก็ตีกลับไป ว่าอ้าวไอ้สัตว์อีกระเทยมันก็เป็นเหมือนกู ซึ่ง เออ ผมไม่ได้บอกว่าคุณแพรรี่จะไม่มีสิทธิ์ในการโต้ตอบอาจารย์ประวินในประเด็นนี้ มันสามารถทำได้ แต่มึงจะทำได้ มึงต้องตอบสิ่งที่เขาโจมตีมาก่อน ว่าเฮ้ย ใช่ ไอ้เรื่องที่เขาว่ามาว่า มึงหากินอันนี้มันไม่เหมาะสมกับวุฒิภาวะมึงตอบเรื่องนี้ยังไง แล้วมึงคิดว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ผมว่าเรื่องนี้ต้องเคลียร์ให้ชัด พอเคลียร์เรื่องนี้ชัด แล้วคุณค่อยโยนกลับไปไม่มีปัญหา แต่ว่าการที่แพรรี่ไม่ตอบเรื่องนี้เลย แล้วก็อาจจะอ้างความเป็นคารวาสอะไรความเป็นคนธรรมดามันก็ผิดนะ มันไม่ได้เว้ย เพราะว่ามันต้องมีความรับผิดชอบ มึงจะบอกว่ามึงเป็นคนธรรมดา คนตามมึง4 ล้านกว่า ผมพูดไปแล้วผมพูดซ้ำหนึ่ง ความเกลียดชังพอมันเข้าไปในจิตใจคนที่มันไม่มีวุฒิภาวะมันเอาออกยาก แล้วมันเป็นปัญหาเรื้องรัง ซึ่งโอเค ด้วยความแฟร์คุณแพรรี่ก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาได้มีการปรับเปลี่ยนแล้ว ก็โอเค เรื่องนี้ผมก็ว่าก็แฟร์ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าให้ประเมินในมุมของนักดีเบต ผมมองว่ากระดูกคนละเบอร์ ผมไม่ได้บอกว่าคุณแพรรี่ฉลาดน้อยกว่าไม่ แต่คุณแพรรี่ประสบการณ์น้อยกว่าคนละขุม ถ้ามึงจะไปเทียบกับรุ่นอาจารย์ประวินเนี่ยไอ้เหี้ยสายดีเบตของอาจารย์ประวิน ที่เขาอยู่กับการดีเบตคนอยู่บนประเด็นมาตลอดเนี่ย กับแพรรี่ที่นั่งสอนธรรมะยุบหนอพองหนอแล้วตัวเองทำไม่ได้เนี่ย กระดูกมึงคนละเบอร์เอาแบบแฟร์ๆนะแบบแฟร์ๆแต่ถ้าแพรรี่ได้มีโอกาสฝึกฝนขัดเกลาฟังคนหลายๆทางหน่อย มีโอกาสที่จะขึ้นไปเทียบชั้นได้ แต่ตอนนี้ในมุมผมห่างกันคนละโยชน์ไอ้เหี้ยคุยกันไม่รู้เรื่อง ส่วนชาวบ้านใครมันจะซัปพอร์ตใครด้วยใจด้วยอารมณ์ก็แล้วแต่คนมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรมึงคนกดไลค์80,000 70,000อะไรเงี้ย อยู่ข้างแพรรี่ตลอดเวลามันก็คล้ายๆกับไอ้เฮียนุชที่อยู่ซัพพอร์ตเฮียพี่เป๊กทรงเดียวกันสำหรับกูอันนี้มุมผมไม่บวกพวกผมมีเติมไหม พี่บิ๊กกำลังจะบอกว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ย ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทำกรรมฐานวิปัสสนามันไม่ได้เพิ่มสติปัญญาหรือ ความสามารถในการควบคุมสติอารมณ์หรือสมาธิของคนคนนั้นเหรอ ในทางทฤษฎีมันควรจะเพิ่ม แต่ผมก็สงสัยว่า เอ้าทำไมมึงดูควบคุมอารมณ์ได้น้อยกว่ากูเยอะมากเลยวะ แล้วกูไม่เคยปฏิบัติด้วยนะ เออ ทำไมมันแล้วที่มึงสอนไปมันใช้ได้จริงไหมมันสุดโต่งกันไหมมันไอเดียลเกินไปไหมความคิดพุทธที่มึงเอามาสอนกันเนี่ย อันนี้เป็นคำถามที่ผมอยากโยกกันไป มันฟังดูคอนเซปต์ดีมาก แต่ว่ามึงนี่ขนาดตัวท็อปขนาดนี้มึงยังปฏิบัติไม่ได้เลยมันแล้วมันยังไงอะ ผมมีคำตอบให้พี่บิ๊ก คำตอบคืออะไรพี่ผม เขาเลิกปฏิบัติแล้วไง อ๋อ ของพวกนี้มันคือความสามารถอย่างหนึ่ง ตอนที่เขายังปฏิบัติเขาก็ยังควบคุมสติอารมณ์ได้เขาก็ยังมีสมาธิได้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเลิกปฏิบัติไปแล้วความสามารถก็ค่อยๆถดถอยลงตามกาลเวลา เพราะผมเคยปฏิบัติมา ผมรู้ว่าตอนที่ปฏิบัติอยู่สมาธิแม่งเป็นยังไง แล้วพอผมเลิกไปแม่งมันเหมือนกับพี่บิ๊กเคยขี่จักรยานเป็นแต่พี่บิ๊กไม่ได้ขี่จักรยานมานานมากแล้วพี่บิ๊กกลับไปขี่มันก็ขี่ไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อน แต่แน่นอนว่าพี่บิ๊กก็จะได้เปรียบคนที่ไม่เคยขี่จักรยาน คือถ้าพี่บิ๊กกลับไปขี่แป๊บหนึ่งมันก็จะเป็น นึกออกใช่ไหม ผมแต่ว่าแฟกต์มันก็ยังอยู่ก็คือทรงนี้คือเขาเลิกปฏิบัติแล้วแน่นอนไม่ได้มานั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ไอ้เหี้ยคือผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ เพราะว่าผมคิดว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ประดับตัวมาแล้วมันจะอยู่กับเราพี่บวง คือต่อให้มึงไม่ได้ขับจักรยานนานมึงมาขับอีกทีมึงก็ขับเป็นพี่บวงมันแค่ไม่คล่องเหมือนเดิมแต่มันขับเป็นไง ใช่มันไม่คล่องเหมือนเดิมไง แต่มันขับเป็น แล้วมันต้องกลับมาขับ แต่ว่าอันนี้คือมึงลองนึกภาพว่าก็เขาไม่ได้กลับมาขับไงเขาไม่ได้ใช้สมาธิเขาแบบใช้อารมณ์นำมันก็คือเหมือนตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะเขาขับจักรยานไม่เป็นนึกออกใช่ปะ มันดูสภาพเหมือนคนที่ไม่เคยปฏิบัติเลยสำหรับกูไอ้เหี้ยว่าดูไปทรงนั้นมาก ใช่ กว่า มันไม่ต่างกัน มันก็เหมือนตอนกูเมื่อก่อนกูเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วกูไปจมน้ำที่อเมริกาพี่บิ๊กกูเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองเต็มโต๊ะด้วย โอ้โห แต่ว่าไปจมน้ำเพราะว่าเลิกว่ายน้ำมานานคือในตัวอย่างของจักรยานมันอาจจะมันไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าขับจักรยานเนี่ยมึงกลับมาขับแป๊บเดียวมันเป็น แต่ว่าการว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อด้วย คือมันไม่ใช่ว่ามึงจำทักษะได้แต่กล้ามเนื้อมึงไปแล้วมึงว่ายไม่ไหวมันก็จมกูว่ามันคงแนวเดียวกันก็คือแบบสมองมึงแบบอิเล็กโทรดในสมองที่มันเชื่อมต่อที่มันจะทำให้มึงมีสมาธิได้ง่ายมันขาดสะบั้นไปแล้วมึงต้องมานั่งแบบว่าเชื่อมต่อในสมองใหม่โดยการมานั่งฝึกมันก็เหมือนแบบ
ในทางร่างกายคือเหมือนกับมึงต้องมานั่งสร้างกล้ามเนื้อใหม่อะมันไม่ใช่อะไรที่มันกลับมาได้ไวอะ ไอ้เหี้ยแต่การที่มึงมีปัญญามองและเรื่องนี้อาจารย์ประวินเพิ่ม คือนอกจากคุณแพรรี่จะได้ไอ้ระดับการศึกษาธรรมเป็นปรริญญาเก้าเขายังเคยศึกษา เป็นวิชาการเกี่ยวกับทางสันติอะไรสักอย่างหนึ่งอะศึกษาเกี่ยวกับสัน ที่บอ ติ กว่าไปเรียนต่อปริญญาเอกแต่ว่าต่อไม่จบ อันนี้ผมเห็นอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า อ้าวคือรุ่นนั้นน่ะ มันควรจะมีปัญญาที่ลึกซึ้งที่มองสถานการณ์เข้าใจปัญหาความขัดแย้งปัญหามันอยู่ตรงไหนอะไรคือ propaganda อะไรเงี้ยมึงควรจะมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเปล่าวะหรือเราไม่ควรจะคาดหวังว่าเขาจะต้องมี ก็อาจจะอยู่ในส่วนไหนสักแห่งของสมองเขาแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องพูดมันออกมาถู ไอ้ กปะ เหี้ ล่ะ ยคำถามก็คือแล้วการที่มึงไปฝึกศึกษาพระธรรมศึกษาเพิ่มปัญญามึงสูงๆอะสรุปมึงเป็นคนฉลาดแล้วควบคุมอารมณ์ได้จริงไหม ก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง อ้าวเหี้ยแล้วคนข้างนอกเขาไม่ต้องฝึกก็ทำได้สรุปว่ามันเป็นทางเดียวหรือเปล่านี่คือ ผมสงสัยไงพอผมเห็นตัวอย่างเงี้ยได้ไหมผมสงสัยได้ไหมเนี่ยหรือว่าไม่ให้กูสงสัยอีกด่ากูอีกทางบ้านด่ากูอีก ถ้าสมมุติว่าอยากจะมีปัญญามันอาจจะไม่ใช่ทางเดียว อืม แต่ถ้าพี่บิ๊กอยากจะปรินิพพานน่ะมันคงจะเป็นทางเดียวนะ เอาอีกแล้วไปสายแบบนิพพานอีกแล้ว อ้าวไม่อยากหลุดพ้นเหรอ แล้วมึงหลุดพ้นมัน make sense เหรอว่าเพื่อนคือไอ้เหี้ยปัญญาในโลกของความเป็นจริงมึงก็ไม่ท็อปควบคุมอารมณ์มันก็ไม่ได้ แต่ถ้ามึงทำสายนี้ไปเลยมึงเป็นคนที่พระเจ้าเปิดประตูให้มึงมาโอเคมึงผ่านอ้าวไอ้สัตว์แล้วคนที่เขาไม่ได้ศึกษาทางนี้แต่เขาทำได้แล้วเขามีประโยชน์กับสังคม แล้วเขาเตือนสติสังคมแล้วเขาควบคุมตัวเองได้ไอ้พวกเหี้ยนั้นไม่ผ่านนะถ้าไม่ฝึกไม่นั่ รง อ ส ชา มา ติหน้า ธิ รอชาติหน้า What? ชาติหน้าเกิดมาเป็นคนพุทธ มันก็ดูค่อนข้างเหนื่อยกับการพูดคุยกับคนประมาณนี้นะฮะ อื ผม มเอาอันนี้เป็น ก็เนี่ยแหละ หมอบีตอบพี่หนุ่มในวันนี้ก็ตอบแบบเนี้ย ปวดหัวชิบหาย ก็ผมคิดว่าโดยรวมนะสมมุติว่าผมไม่คิดว่าแพรรี่เขาดูผมหรอก แต่ถ้าเกิดดูนะ ผมยังคิดว่าคุณยังมีศักยภาพอยู่เยอะ แล้วผมอยากจะสนับสนุน ต่อให้ผมจะไม่เห็นด้วยกับหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราวที่คุณนำเสนอออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะคุณกำลังมันกับสายกระเทย หรือมันกับเงินกับชื่อเสียงที่เข้ามานะ ผมบอกให้คุณกำลังหลุดแล้ว ปัญญาคุณกำลังไป สมาธิคุณกำลังไปแล้ว ถ้าคุณไม่ตั้งสติดี ๆ นะ ลายต่อไปจะไม่ใช่แค่จันเบียร์จะเป็นคุณแพรรี่มาถึงมึง รวบรวมสตินิดนึงพี่น้องถือว่าเป็นเพื่อนกัน ผมแนะนำผมก็ดูแล้วก็ซัพพอร์ตคุณตอนที่คุณออกมาไลฟ์ธรรมะแรกๆเนี่ย ผมคิดว่าถือว่าเป็นการเตือนกันแบบเพื่อนหวังดี มันดูไม่ค่อยเข้าท่าละอันนี้แบบพูดแบบกลางๆแบบแฟร์